มื้อนี้สิพามาเบิ่งหน้าตาของเครื่องล้างจานในอเมริกานะคะมันก็จะมีหลายรุ่นหลายแบบให้เลือกทั้ง2สั้น3สั้นแต่โดยรวมเราก็สิใช้หลักการเดียวกันโดยการใส่ความแรงดันน้ำแล้วก็ความร้อนของน้ำในการทำความสะอาดนะคะหน้าตาภายนอกก็จะมีปุ่มเปิดปิดความร้อนของน้ำใช้เวลาในการล้างทำความสะอาดจักนาทีบางรุ่นก็จำเป็นจะต้องทำความสะอาดเศษอาหารออกก่อนจังวางจานในเครื่องนะคะแต่เครื่องนี้บ่จำเป็นคือกินได้แล้วก็วางลงไปในหันเครื่องก็จะทำหน้าที่แยกเศษอาหารแล้วก็ทำสะอาดให้เรียบร้อยหน้าตาของจานชามก็สิเงางามไร้ไขมันพร้อมใส่ในมื้อต่อไปได้แล้วค่ะ